จะรู้ได้ไงว่าคุณพบเจอคู่แท้เขาแล้วข้อ1คุณรู้สึกคุ้นเคยกับเขาอย่างรวดเร็วข้อ2นะคะเวลาที่คุณอยู่กับเขาเนี่ยผ่านไปเร็วมากนะข้อ3คุณกล้าเล่าเรื่องส่วนตัวของคุณเนี่ยให้เขาฟังนะคะข้อ4นะคะคุณภาพชีวิตของคุณกับเขาเนี่ยคล้ายๆกันนะข้อ5นะคะบางครั้งความคิดของคุณกับเขาเนี่ยตรงกันนะคะเรื่องความรักนะคะมันไม่มีอะไรที่สามารถที่จะมากำหนดได้ว่าจะคบกันนานหรือว่าคบกันไม่นานแต่บางคนเนี่ยเขารู้จักกันไม่นานเขาสามารถอยู่ครองรักกันแบบยาวนานถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยก็ได้นะคะลองเช็คดูนะคะด้วยรักและปรารถนาดีจากคุณนุชค่ะ